วันนี้เจอหมอกฤษณะนะครับ วันนี้มีเคสคนไข้เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับเดี๋ยวมาตรวจตรงนี้เป็น L4 L5 เป็นหลุมลงไปนะครับ แล้วก็ที่ผลฟิล์มเอ็กซเรย์ก็คือหมอนรองกระดูกมันปริ้นกดทับเส้นประสาทนะครับล้าวตลอดขานะครับแล้วก็ปลายเท้ากระดกไม่ขึ้นเลยนะครับปลายเท้าจะกระดกไม่ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวหมอจะทำการรักษานะครับด้วยวิธีการจัดปรับโครงสร้างนะครับทางข้างนี้ครับรีแลกซ์นะครับรีแลกซ์นะครับนี่ต้องเป็นกระดูกคอซีเกตที่1เยี่ยมครับผ่อนคลายเยี่ยมครับผมเดี๋ยวนี้ก็ต้องติดนะครับหายใจเข้าผ่อนคลายครับผมเยี่ยมโอเคเยี่ยมครับโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับผมกูดโอเคตรงนี้นะครับกระดูกตรงนี้นะครับโอเคขาตรงนี้นะผ่อนคลายเยี่ยมมากโอเครอบหนึ่งครับสะโพกนะครับเยี่ยมสะโพกครับเยี่ยมเยี่ยมโอเคอันไหนหายใจเข้าครับผ่อนคลายC1 C2เนาะครับอีกครับเยี่ยมอีกขอนิดนึงโอเคเยี่ยมโอเคโอเคโอเคนั่นแหละเปิดสอบครับสมองยืดเยี่ยมสวัสดีครับหมอกฤษณะครับผมวันนี้เข้าที่คลินิกกฤษณะคลินิกการแพทย์แผนไทยเวชกรรมไทยสาขา2ที่ขอนแก่นนะครับอำเภอเมืองขอนแก่นวันนี้มีเคสคนไข้ที่จะมารีวิวในเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทซึ่งมีอาการอย่างไรเดี๋ยวคนไข้จะเล่าให้ฟังนะครับอาการนะครับอาการคือปวดเอวร้าวสะโพกลงขาเดินไม่ได้ เริ่มวันที่2 พฤศจิกายนมาคือเดินไม่ได้เลยแล้วอาการขยับขาเป็นไงบ้างขยับขาคือไม่ได้ คือขยับขาไม่ได้คือกระดกปลายเท้าไม่ได้ไม่ขึ้นเลยคือเท้าจะติดพื้นไม่ได้ตอนนี้เป็นไงบ้างครับตอนนี้กระดกปลายเท้าดูได้นะ 90% หลังจากการรักษาแล้วก็คือครับอาการก็ถือว่า 90% ครับ 90%แล้วนะดีขึ้นนะโอเคลองเดินดูครับแต่ก่อนจะเดินไม่เดินนะครับไม่อยากเดินแต่ก่อนไม่อยากเดินเลยใช่ไหมตอนนี้เดินได้ดีขึ้นแล้วอย่างน้อยก็ 90% นะเดี๋ยวต้องมาทำต่อเนื่องอีกนะเดี๋ยวก็จะเป็นปกตินะโอเคครับผมเมื่อกี้คนไข้ที่มีหมอนรองปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ
4 เอา 5 ซึ่งตอนนี้ได้รับการรักษามาระยะหนึ่งนะตอนนี้เดินได้เกือบ 90% แล้วนะเกือบ 100% แล้วเดี๋ยวต้องรักษาต่อไปนะสู้ๆนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ